สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องวิญญาณแพทย์สยาทางช่อง 8ละครแนวพีเรียดดราม่าผลงานจากค่าย Good Boy Entertainment ณ อาณาจักร300,000 ฟ้าเจ้าหลวงหน่อฟ้าผู้ปกครองเมือง300,000 ฟ้ามีมเหสีคือเจ้านางเกยุรีขณะที่เจ้านางตั้งครรภ์เอิงหลงช่างฟ้อนนางรำได้เล่นคุณใส่เสริมเสน่ห์จนเจ้าหลวงหน่อฟ้าโปรดปรานถึงขั้นขอให้ช่วยบำเรอกามแทนเจ้านางเกยุรีที่ยุ่งอยู่กับการเลี้ยงลูกเจ้านางเกยุรีเกลียดช่างเอิงหลงจึงจ้างยุงคำช่างฟ้อนนางรำแย่งชิงบำเรอเจ้าหลวงเพื่อสกัดเอิงหลงแต่ยุงคำได้บำเรอเจ้าหลวงแล้วกลับกำเริบจะแย่งชิงเจ้าหลวงกลายเป็นเสี้ยนหนามแทงใจเจ้านางเกยุรีอีกคนเจ้านางวางแผนฆาตกรรมให้เจ้าหลวงเข้าใจผิดคิดว่าเอิงหลงสังหารยุงคำและว่าใส่จังหวะนี้ลงอาญาเอิงหลงยังทารุณจนถึงแก่ความตายเจ้านางยังให้หมอผีผู้ขมังเวทมาสะกดวิญญาณเฮี้ยนของเอิงหลงให้เป็นผีกระพะนางคอยเลียใบหน้าและเรือนกายเจ้านางให้สวยงามอ่อนเยาว์เจ้านางเกยุรีกลัวบาปกรรมตามสนองจึงตัดสินใจบวชชีและขายต่อวิญญาณเอิงหลงผู้คั่งแค้นแสนเคี้ยนให้เป็นผีกะพะนางแก่ช่างฟ้อนนางรำซื้อขายตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่นจนผีกะพะนางวิญญาณเจ้านางเอิงหลงเดินทางพัดเข้ามาถึงอาณาจักรคีรีราชรัฐในช่วง100 ปีต่อมาซึ่งหลายชีวิตที่ล่วงลับเวียนว่ายตายเกิดมาสังเวยชาติภพใหม่ในดินแดนแห่งนี้ณอาณาจักรคีรีราชรัฐผีกะพะนางวิญญาณร้ายเอิงหลงถูกขายตกทอดมายังแวดวงนาฏศิลป์ฟองจันทร์หญิงช่างฟ้อนนางรำรูปงามเลี้ยงผีกะพะนางให้เลียใบหน้าและเรือนกายจนงามกระจ่างเป็นที่ถูกตาต้องใจของในห้างฟองจันทร์เลิกทำอาชีพช่างฟ้อนแต่งงานอยู่กินกับในห้างมีลูกสาวด้วยกันคือฝ้ายคำฟองจันทร์ต้องหมั่นเส้นพรีผีกะพะนางด้วยเลือดไก่ไข่ดิบของสดของคาวเมื่อผีกะพะนางเลียกินจนอิ่มหนำแล้วจะดลบันดาลโชคและสนองตัณหาให้สุขสมหวังนับวันผีกะพะนางยิ่งเฮี้ยนขึ้นมันชอบเสพกามาคุณรอยบาปคาบคาวแม่เลี้ยงฟองจันทร์เลี้ยงผีกะพะนางด้วยการเสพกามมั่วเพศกับหนุ่มๆขณะที่ในห้างยกบัวระวงขึ้นเป็นเมียจนมีลูกคือบัวตองบัวระวงฟ้องในห้างว่าเมียเล่นชู้ก็แค้นจัดยิงปลิดชีวิตเธอจนตายวิญญาณฟองจันทร์ถูกดูดกลืนเข้ารวมกับผีกะพะนางเจ้านางเอิงหลงผู้อำมหิตโหดเหี้ยมและแสนเคี้ยนฝ้ายคำถูกเมียใหม่ของพ่อโขกสับทำร้ายเธอมีเพียงแม่เท่านั้นที่รักและคอยปกป้องเธอจึงยอมเลี้ยงผีกะพะนางไว้ตามที่แม่เคยสอนเมื่อรู้ว่าวิญญาณของแม่ถูกผูกมัดตรึงกับผีฟองจันทร์พยายามจะช่วยเหลือฝ้ายคำและผีกะก็พยายามใช้ฝ้ายคำเชื่อมโยงไปสู่ชีวิตในภพชาติใหม่ของคนที่เคยพัวพันกับมันในชาติภพเก่าผีแม่นางฟองจันทร์ร่วมกับผีกะเจ้านางเอิงหลงเป็นวิญญาณแพทย์สยาร่างครึ่งตัวที่ล่องลอยปรากฏให้ฝ้ายคำเห็นใบหน้าของฟองจันทร์แต่พลังอาฆาตของผีกะเอิงหลงนั้นซ่อนใบหน้าเน่าเฟะอยู่ข้างหลังที่เรือนผมของผีฟองจันทร์ปกคลุมอยู่เมื่อโกรธคลั่งผมยาวสยายจะกระจายออกเผยให้เห็นใบหน้าเน่าชวนสยดสยองและเกี้ยวกาดอาฆาตแค้นบัวระวงสั่งนายสิงห์ชูสวัสดฉุดคล้าฝ้ายคำแต่ถูกผีฟองจันทร์อาละวาดในห้างมัวแต่ซึมเศร้าคิดถึงเมียผู้ล่วงลับบัวระวงร้อนรุ่มใจจ้างหมอผีมาปราบฝ้ายคำกลัววิญญาณของแม่จะถูกทำร้ายจึงหอบเอาผีกะพะนางหนีออกจากบ้านไปเธอต้องจากแม่หลางโดยมียอดลูกชายของแม่หลางพาเธอหนีไปอาศัยอยู่กับป้าหอมนวลยอดแอบรักฝ้ายคำ
และคอยปกป้องเธอเสมอฝ้ายคำอาศัยอยู่กับป้าหอมนวลที่สอนให้รู้โทษภัยของการเล่นของเลี้ยงผีเธอเหมือนเชื่อฟังแต่แอบใช้เวทมนต์ควบคุมใช้ประโยชน์จากผีกะป้าฝากฝ้ายคำเข้าเป็นช่างฟ้อนนางรำในสำนักยุงรำแพนของพ่อครูบุตรเทพพ่อไม้ที่เคยหลงรักฟองจันทร์เพียงแรกเห็นพ่อครูก็หลงรักฝ้ายคำพอสวยละไม้คล้ายแม่เป็นที่เครื่องใจของนกยูงลูกสาวพ่อครูผีกับพระนางที่ฝ้ายคำเลี้ยงไว้ได้กลิ่นการกับชาติมาเกิดของยุงคำอดีตศัตรูตัวร้ายของเจ้านางเอิ่งหลงมันเกลียวกราดอาฆาตแค้นมากพร้อมจะขย้ำทำร้ายนกยูงบัวระวงขึ้นเป็นใหญ่แทนเมียหลวงสมคบคิดกับไอ้สิงชูรักวางยาพิษปลิดชีวิตในห้างแต่กลับพบกับจุดจบอันหายนะบัวตองรอดชีวิตและสำนึกผิดบาปฝ้ายคำให้อภัยและยกเคหาดเวียงวิลล่าให้ดูแลคณะยุงรำแพนได้รวมฟ้อนในงานฉลองการสำเร็จการศึกษากลับมาจากพม่าของเจ้าน้อยอินชเวงกษัตริย์ผู้ปกครองคิริราชรัฐกับเจ้านางนันดายะตานาเมียน้อยชาวพม่าที่เจ้าหลวงแสนโปรดปรานในงานปอยลูกชายของเจ้านางสร้อยทิพย์ระยะคือเจ้าหน่อเมืองและเจ้าแก้วหลงเสน่ห์ฝ้ายคำปะทะกับเจ้าน้อยอินชเวงที่หลงรักฝ้ายคำสุดหัวใจมีคนวางยาพิษเจ้าน้อยแต่โชคร้ายกลับตกเป็นของคนอื่นเจ้าน้อยอินชเวงเนื้อคู่ของฝ้ายคำคือจุดเชื่อมโยงที่จะนำพาวิญญาณแพทย์สยาของเจ้านางเอิงหลงที่บ่มแรงพยาบาทข้ามภพชาติโดยมีฝ้ายคำเป็นสะพานนำไปสู่การเข็นฆ่าล้างแค้นที่เวียงหลวงเจ้านางนันดาเป็นสตรีที่รักสวยรักงามหมั่นบำรุงผิวพรรณและเรือนกายให้อ่อนเยาว์ด้วยของวิเศษชั้นดีฝ้ายคำใช้มนต์คาถาสะกดผีกับพระนางสรรหาของป่าชั้นเลิศมาขายมิงผิวและจันจึงขอซื้อไปถวายเจ้านางจนเป็นที่โปรดปรานเจ้านางเชิญให้ฝ้ายคำเข้ามายังคุ้มบ่อยๆด้วยความเอ็นดูโดยไม่รู้ว่าจะมีภัยร้ายตามมาผีกับพระนางวิญญาณเจ้านางเอิ้งหลงที่ถูกผูกติดกับวิญญาณแม่เลี้ยงฟองจันทร์รวมกันเป็นวิญญาณแพทย์สยาที่หิวโหยกามและหายนะได้เข้ามาโดยที่ฟองจันทร์ไม่รู้ตัวว่าตนได้ชักนำเอาผีเอิ้งหลงผู้อาฆาตมาสู่ชีวิตเจ้านางนันดาที่เคยเสวยชาติเป็นเจ้านางเกยุรีเจ้าหลวงกำจายชอบหลบความเจ้าอารมณ์ของเจ้านางสร้อยทิพย์เมียใหญ่ผู้ร้ายกาจมาหาความสุขสมกับเจ้านางนันดาผู้เป็นเมียน้อยเจ้านางนันดาตั้งใจจะมีลูกชายสักคนให้สามีเพื่อเสริมบารมีและเอาชนะเมียใหญ่ฝ้ายคำสารภาพว่าเป็นคนเลี้ยงผีและผีก็คือแม่ของเธอซึ่งเป็นผีกับพระนางเจ้านางก็สนใจใครขอเลี้ยงผีแม่ของฝ้ายคำที่กำลังมีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ชอบพอกับเจ้าน้อยอินชเวงลูกชายของเจ้านางเส้นพรีเลี้ยงผีกับพระนางอย่างดีและให้ผีช่วยเลียใบหน้าและเนื้อตัวจนเรือนร่างเปล่งปลั่งเป็นสาวแรกรุ่นกลับมามีฤดูอย่างน่าอัศจรรย์เจ้าหลวงกำใจแสงยิ่งเห่อและหลงไหลทุกครั้งที่มีการเสพสมกันผีกับพระนางจะเข้ามาร่วมสังวาสอย่างเร่าร้อนโดยไฟราคาแพทย์สยาวิญญาณเอิ้งหลงสำเร็จสุขกับเจ้าหลวงกำจายที่เคยได้เสียกันในชาติภพก่อนได้แรงบาปมาเพิ่มพลังตนมันกำลังมองหาทรัพย์ข่าวราคาใคร่ครั้งใหม่นั่นคือเจ้าหลวงหน่อฟ้าที่เคยเสพสมในชาติภพก่อนที่บัดนี้ได้มาเสวยชาติเป็นเจ้าหน่อเมืองลูกเมียหลวงของเจ้าหลวงกำใจแสงที่นับถือเจ้านางนันดาเป็นเสมือนแม่มันรอคอยที่จะเสพแรงบาปจากการที่แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงผิดศีลมั่วกามกันความรักของฝ้ายคำกับเจ้าน้อยผลิบานเติบโตขึ้นท่ามกลางสงครามดราม่าสุดร้อนแรงและแรงอาฆาตพยาบาทของวิญญาณบาปผีกับพระนางเจ้านางเอิ้งหลงทั้งสองต้องเผชิญอุปสรรคขวากหนามคนรอบข้าง
ก็ประสบเพศภัยและกิเลสตัณหาผนวกกับแรงแค้นของวิญญาณร้ายฝ้ายคำจะยอมให้ผีร้ายยืมมือทำบาปหนักเพื่อรักษาวิญญาณของแม่เป็นที่รักไว้หรือจะทำลายวิญญาณแพทย์สยาให้ดับสูญเพื่อความสุขสงบของทุกชีวิตด้วยการยอมสูญเสียแม่ไปชั่วนิรันดร์โดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่หนึ่งเชอร์เบล ลัลลลินรับบทเป็นฝ้ายคำลูกสาวในห้างเอ็ดเวิร์ดที่ทำบริษัทค้าไม้ใหญ่โตกับฟองจันทร์ที่เป็นเมียหลวงเป็นคนสวยกิริยามารยาทงดงามจิตใจดีและเข้มแข็งยึดมั่นในความดีมีความกตัญญูจริงใจไม่เห็นแก่ตัวชอบช่วยเหลือคนอื่นเก่งเรื่องฟ้อนรำเหมือนแม่และได้รับการฝึกฝนจากป้ามีปมเรื่องความรักกลัวการมีความรักเพราะเกลียดการถูกนอกใจเกลียดผู้ชายหลายเมียซึ่งนำพาแต่ความเดือดร้อนมาให้ครอบครัวแต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อความมั่นคงของเจ้าอินชเวงผู้ชายที่ตัวเองก็มีใจให้แต่ไม่กล้าเปิดใจในตอนแรกคนที่สองโอมทิติวัฒน์รับบทเป็นเจ้าอินชเวงลูกชายที่เกิดจากเจ้าหลวงกำใจแสงแห่งคีรีราชรัฐกับเจ้านางนันดายตานารูปร่างหน้าตาดีหล่อเหลาจิตใจเข้มแข็งรักแม่แต่รู้สึกไม่ดีกับพ่อที่เป็นคนเจ้าชู้แต่ก็ยังเป็นคนซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อบ้านเมืองเลยเป็นคนเก็บกดเก็บความรู้สึกไม่ค่อยพูดเท่าที่จำเป็นแต่ถ้าทนไม่ไหวก็ระเบิดออกมาได้เหมือนกันเก่งทุกอย่างทั้งการเจรจาทางการทูตและภาษาอังกฤษมีไหวพริบมุ่งมั่นคงในความรักที่มีต่อฝ้ายคำจึงพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ฝ้ายคำเห็นไม่อยากได้อำนาจขอแค่เพียงได้อยู่กับคนที่รักคนที่สามน้ำตาลชลิตารับบทเป็นเจ้านางเอิ้งหลงหรือวิญญาณเอิ้งหลงสวยมีเสน่ห์เซ็กซี่เจ้าชู้ที่เยอทะยานอยากได้อยากมีและอยากเป็นเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาราคะไม่รู้จักพอมีปมขาดความรักความอบอุ่นเป็นลูกกำพร้าที่หัวหน้าคณะนางรำเก็บมาเลี้ยงดูแบบอดมือกินมื้ออารมณ์รุนแรงเจ้าคิดเจ้าแค้นไม่ยอมปล่อยวางในอดีตชาติถูกกระทำกลั่นแกล้งจากเจ้านางเกยุรีที่เป็นเมียหลวงร้อยเล่ห์มารยาทำทุกอย่างเพื่อให้สมหวังโดยไม่สนว่าเป็นวิธีใดเก็บความแค้นข้ามภพข้ามชาติไม่เคยสำนึกผิดจนต้องตกนรกในขุมที่ลึกที่สุดคนที่สี่เข็มละภัทรดารับบทเป็นแม่เลี้ยงฟองจันทร์หรือวิญญาณผีฟองจันทร์เป็นแม่ของฝ้ายคำหน้าตาสะสวยกิริยางดงามอ่อนช้อยสดใสร่าเริงอดีตเป็นนางนำตัวเอกของคณะยุงลำแพนใหญ่ไฟสูงไม่อยากเป็นแค่เมียหัวหน้าคณะแต่อยากเป็นแม่เลี้ยงของในห้างเอ็ดเวิร์ดเพราะอยากสุขสบายเลยซื้อผีกะพะนางมาจากนางรำไทยใหญ่คนหนึ่งเพื่อมาเสริมเสน่ห์รักในห้างจริงๆแต่การเส้นไหว้ผีกะทำให้ฟองจันทร์เริงสวัสดิ์กับคนงานจนถูกในห้างจับได้คาหนังคาเขาถูกยิงตายไปพร้อมกับชู้ของเธอฟองจันทร์ตายไปด้วยความโกรธแค้นในห้างและเมียน้อยบวกกับยังเป็นห่วงฝ้ายคำวิญญาณเลยไปหลอมรวมกับวิญญาณเอิ้งหลงในตุ๊กตาผีกะพะนางถูกควบคุมโดยวิญญาณร้ายเอิ้งหลงเพราะมีจิตใจอ่อนแอกว่าจนถูกใช้เป็นเครื่องมือให้ทำผิดหลายต่อหลายครั้งคนที่ห้าตองภัทรมัยรับบทเป็นเจ้านางนันตายตานาหรือเจ้านางเกยุรีสวยมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาผิวพรรณดีเพราะมีเชื้อสายเป็นเจ้าหญิงจากพม่ากิริยาอ่อนโยนงดงามแต่แฝงความไม่ยอมคนร้ายมาร้ายกลับฉลาดเพราะได้รับการศึกษาดีรู้ทันกลโกงคนโดยเฉพาะเจ้านางสร้อยทิพย์ระยะที่เป็นเมียหลวงแม้ตัวเองจะมีฐานะเป็นเมียน้อยแต่ก็มีความหวังว่าเจ้าอินชเวงลูกชายจะได้ขึ้นครองบัลลังก์เพื่
พื่อเป็นการตบหน้าเจ้านางสร้อยทิพย์ที่มีลูกชายถึง2 คน แต่ไม่มีคุณสมบัติสู้เจ้าอินเฉวงได้เลยรักสวยรักงามอยู่เสมอทนไม่ได้หากซึ่งขานจะล่วงโรยยอมแม้แต่ขอผีกับพระนางมาเลี้ยงเพื่อทำให้ตัวเองกลับมาเป็นสาวและมัดใจเจ้าหลวงได้อีกรอบเพื่อแข่งกับเมียน้อยคนอื่นคนที่6น้ำพึ่งณัฐาริการับบทเป็นเจ้านางสร้อยทิพย์ระยะงดงามแบบคนสูงอายุใจคอดุร้ายทำการแสดงเก่งขี้ระแวงหลงในอำนาจและไม่ยอมเสียหน้าแพ้ไม่เป็นต้องเป็นที่หนึ่งเสมอเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาไม่ยอมรับที่เจ้าหลวงมีเมียน้อยเพราะเท่ากับถูกลดความสำคัญแต่ไม่แสดงออกทำเป็นยินดีแต่ลับหลังคอยหาทางกำจัดและกลั่นแกล้งอยู่เสมอไม่พอใจที่ลูกชายทั้ง2 คนของตัวเองไม่เก่งเท่าลูกเมียน้อยกลัวลูกเมียน้อยจะได้ขึ้นบัลลังก์เข้าสักวันปากจัดด่าเก่งชอบจัดแจงจัดการจนเจ้าหลวงรำคาญไม่อยู่คุมใหญ่ด้วยจึงไปอาศัยอยู่ที่คุมกำจายแสงซึ่งเป็นออฟฟิศของตัวเองคนที่7ตะวันรวินวิทย์รับบทเป็นเจ้าหน่อเมืองลูกชายคนโตของเจ้านางสร้อยทิพย์กับเจ้าหลวงกำจายแสงรูปร่างสูงโปร่งแต่อรชรอ่อนแอนไม่ค่อยบึกบึนชอบอ่านหนังสือเงียบขรึมอ่อนโยนไม่ทะเยอทะยานประนีประนอมจิตใจอ่อนแอมีฉายาที่แม่จัดแจงมาให้คือเจ้านางพุ่มบัวโดยที่ตัวเองไม่ได้รักเลยมีความสัมพันธ์กันอย่างห่างเหินโดยที่ตัวเองมีใจอ่อนไหวกับเจ้านางนันดาเพราะเคยมีบุพกรรมร่วมกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแต่ก็มีจิตสำนึกที่หักห้ามใจเอาไว้บวกกับเกรงอาญาด้วยแต่เพราะจิตใจอ่อนแอเลยถูกผีเอิ้งหลงสะกดจิตดลใจได้โดยง่ายทำให้ได้เสียกับเจ้านางนันดาในที่สุดคนที่8หนุ่มสอนรามรับบทเป็นเจ้าหลวงกำจายแสงหรือเท้ากำจายเท้ากำจายกับชาติมาเกิดนิสัยเหมือนเจ้าหลวงกำจายในชาติปัจจุบันคือเป็นนักปกครองที่เก่งเด็ดขาดไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งเข้มแข็งรักใครก็จะแสดงออกอย่างชัดแจ้งไม่สนใจว่าจะสร้างความเจ็บช้ำให้ใครถือตัวเองเป็นใหญ่เจ้าชู้มากชื่นชมเจ้าอินเฉวงอย่างเปิดเผยรู้ดีว่าเจ้าอินเฉวงไม่ชอบนิสัยเจ้าชู้แต่ก็ไม่สนใจเสียดายที่คนเก่งอย่างเจ้าอินเฉวงเป็นได้แค่ทายาทอันดับที่3พอตัวเองอยากให้เจ้าอินเฉวงได้ครองบัลลังก์ยิ่งกว่าใครแต่ก็ต้องทำตามกฎมนเทียนบานข้อนี้ทำให้ขัดแย้งกับเจ้านางสร้อยทิพย์เสมอคนที่9ฝ้ายเวรุรีรับบทเป็นนกยูงหรือยูงคำยูงคำกับชาติมาเกิดนิสัยเหมือนนกยูงในชาติปัจจุบันเป็นลูกสาวของพ่อครูบุตรเทพนางรำที่แข่งขันกับฝ้ายคำมาโดยตลอดสวยแต่ไม่เท่าฝ้ายคำปากร้ายมือตบขี้ฉาเอาแต่ใจตามประสาลูกคนเดียวที่แม่ตายมาตั้งแต่เด็กมีแต่พ่อคอยตามใจเมื่อเห็นฝ้ายคำสมรักกับเจ้าชายตัวเองจึงคิดอยากเป็นเจ้านางเสียเลยโดยการเป็นอ่อยเจ้าหลวงกำจายจนโง่หัวไม่ขึ้นคนที่10กิกดนัยรับบทเป็นเจ้าหลวงนอฟ้ารัฐาธิราชเจ้าหลวงแห่งอาณาจักร300,000 ฟ้าสุขุมฉลาดดูภูมิฐานและน่าเกรงขามชอบอ่านหนังสือเงียบขรึมอ่อนโยนไม่ทะเยอทะยานประนีประนอมจิตใจอ่อนแอให้เกียรติเมียและลูกเสมอแต่เมื่อได้พบกับเอิ้งหลงกลับโดนมนต์ของผีกระพนางสะกดให้หลงไหลในรูปลักษณ์และการมารมณ์ที่เอิ้งหลงบำเรอให้จนไม่เป็นอันทำงานทำการใดๆนำมาซึ่งความตายและการผูกกรรมจนกลับมาเกิดเป็นเจ้าหน่อเมืองวิญญาณแพทย์สยาจะขับเคี่ยวเข็นฆ่าไปถึงจุดใดอานุภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่จะช่วยปกป้องคนดีได้กรรมจะสนองผู้ก่อกรรมหรือไม่หรือมนตาใดจะแก่กล้าพอที่จะปราบวิญญาณแพทย์สยาได้
มาร่วมลุ้นระทึกกันได้ในละครเรื่องวิญญาณแพทย์สยามทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 8 ออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 8 มกราคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามพี่กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลย